สวัสดีจ้าพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งฝนตกลาดหนายางจ้าพี่น้องนี่จ้ายอดน้ำกรดบ่ทันได้แขนดีอยู่พี่น้องฝนตกก่อนจ้านี่พี่น้องนี่จ้านี่พี่น้องน้ำยางก็สิประมาณนี้จ้าบ่ทันได้แข็งอยู่พี่น้อง